สวัสดีครับวันนี้นะครับมาแวะมาที่ทะเลนะครับอยากจะมาบอกเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของ Payoll นะครับ Payoll เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับที่สามารถจะเปลี่ยนรายจ่ายของเราให้กลับมาเป็นรายได้ได้นะครับโดยการที่เรานะครับไปจดเป็นสคบนะครับถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับเป็นธุรกิจของ MLM นะครับที่บวกกับ MLC นะครับที่จะเปลี่ยนรายจ่ายของเราให้กลับมาเป็นรายได้โดยการที่เรานะครับกระจายผู้บริโภคไปทั่วประเทศนะครับเหมือนกับว่าถ้าเรานะครับแนะนำให้เพื่อนๆเข้ามาใช้แอปพลิเคชัน Payoll มากขึ้นเราก็จะมีผู้บริโภคมากขึ้นนะครับที่กระจายไปอยู่ทั่วประเทศเหมือนกับว่าเรามีผู้บริโภคกระจายไปอยู่ทั่วประเทศนั่นเองนะครับแล้ว Payoll นะครับได้ทำเปลี่ยนระบบนะครับเป็นระบบของ PayPoint ครับ PayPoint เนี่ยจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่เราจะเอาร้านค้าของเรานะครับหรือร้านค้าที่เราไปแนะนำให้เขาเข้าระบบ PayPoint นะครับเป็นการซื้อกินที่ใช้แบบเป็นธรรมชาตินะครับจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเพียงแค่เรานะครับไปเจอป้ายร้าน PayPoint นะครับเราก็ไปซื้อนะครับสินค้าร้านนั้นนะครับทำจ่ายเงินสดเลยแล้วก็เอาเบอร์โทรให้เขานะครับพอยต์ก็จะขึ้นมานะครับจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเราแล้วก็ผู้ที่เราแนะนำบอกต่อไปนะครับนี่คือข้อดีของแอปพลิเคชัน Payoll นะครับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสร้างรายได้จากรายจ่ายของแอปพลิเคชัน Payoll นะครับที่ระบบของเราทำการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับลองมาเปลี่ยนรายจ่ายกับแอปพลิเคชัน Payoll กันนะครับกับผมโค้ชโอนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับดูทะเลสีสวยมากวันนี้ขึ้นแรงนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ